คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์วันนี้สสบัญชีรายชื่อประชาธิปัตย์คุณจุรินทร์ลุกขึ้นอภิปรายนะบอกว่าเนี่ยกรณีงบประมาณปี68เนี่ยขอตั้งฉายาฉายาว่ายังไงบ้างแล้วลองฟังคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ผมไปพลิกดูหลายรอบภาพรวมขออภัยนะครับทั้งขี้หกทั้งขี้เลเลยครับท่านนายกให้สัญญาไว้กลางสภาตอนพิจารณาวาระหนึ่งว่าถัดไปท่านจะทำ4เพิ่ม1ลดท่านประธานจำได้ใช่ไหมครับเช่น4เพิ่มที่ว่าคือจะเพิ่มรายได้ให้ประเทศและจะลดการขาดดุลงบประมาณลงมาเป็นต้นแต่ปรากฏว่าพอมาเปิดตัวเลขลึกลงไปในรายละเอียดกลายเป็นละครคนละซีรีส์เลยครับขออภัยครับเหมือนเห็นสภาเป็นศาลาโกหกเพราะมันไม่ได้เป็นไปตามนั้นและถ้าดูลึกลงไปยิ่งกว่านั้นอีกรายละเอียดก็ไม่ได้งดงามอย่างที่ท่านนายกได้อภิปรายต่อสภาเมื่อเช้าขี้เหร่ที่3เรื่องเงินกู้หรือการกู้เงิน2 ปีงบปี67งบปี68รัฐบาลชุดนี้ต้องกู้มาชดเชยการขาดดุลรวม 1.5 ล้านบาทครับนี่ยังไม่รวมกู้มาแจกนะครับเพียงแต่ว่าใน 1.5 ล้านมีกู้มาแจกก็คือดิจิตอลวอลเล็ตใส่ลงไปในงบ68อยู่ 152,700 ล้านเพราะฉะนั้นยังเหลือเงินที่จะต้องกู้มาแจกเพิ่มอีกให้ครบ500,000 ล้านอีก 347,300 ล้านบาทถ้ามารวมกับงบขาดดุล2 ปี67-68สุดท้ายรัฐบาลนี้2 ปีจะก่อหนี้เฉพาะเห็นเนี่ย 1.9 ล้านบาทรวมบริหาร2 ปีกู้เกือบ2 ล้านตัวเลขกลมๆปีที่แล้วผมกราบเรียนท่านประธานว่านายกเป็นนักกู้ถุงเท้าสีชมพูปีนี้เห็นทีจะต้องให้เป็นนักกู้ผ้าขาวม้าพันคอนี่คือที่มาของสำนวนคือขี้เหร่เรื่องแรกคือเรื่องรายได้ขี้เหร่เรื่องที่2คือขาดดุลงบประมาณแล้วก็ขี้เหร่เรื่องที่3ก็คือเรื่องเงินกู้แล้วก็ขี้เหร่เรื่องที่4ก็คือตั้ง GDP เกินจริงตีฟองแล้วก็ขี้เหร่เรื่องที่5ก็คือโครงการดิจิทัลวอลเล็ตจากนโยบายเรือธงกลายเป็นนโยบายเรือเกลืออันนี้ที่คุณจุรินทร์เนี่ยอภิปรายแล้วที่มาของเงินมาจาก3 แหล่งงบปี68งบปี67แล้วก็เงินธกส.ซึ่งนักวิชาการยืนยันว่าไม่สามารถเอามาให้รัฐบาลทำโครงการนี้ได้เพราะเจตนารมณ์ของกฎหมายธกส.ต้องเป็นเรื่องของเกษตรกรทำไปก็ฝืนทำผิดกฎหมายคุณจุรินทร์จึงตั้งคำถามว่าตอนนี้รัฐบาลมีเงินครบหรือยังที่จะใช้ในโครงการนี้หรือว่ายังไม่มีเงินสักบาทที่จะใช้ต้องรออนุมัติจากงบประมาณฉบับนี้แหละเพราะฉะนั้นโครงการนี้จึงเป็นโครงการที่ประกาศเอาไว้แต่ในทางปฏิบัติจริงเนี่ยก็ยังอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นเรือเกลือพูดง่ายๆแล้วก็ตอนท้ายคุณจุรินทร์ก็ตำหนิรัฐบาลว่ายังไม่ถามความเห็นจากกฤษฎีกาอีกตอนนี้ทั้งที่อนาคตเหมือนกับแขวนอยู่บนเส้นได้ไปฟังประเด็นนี้จากคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์จนถึงวันนี้รัฐบาลยังไม่ถามกฤษฎีกาเลยครับว่า172,000 ล้าน300 ล้านที่จะไปเอาธกส.มาใช้เนี่ยใช้ได้ไหมผิดกฎหมายหรือเปล่ารัฐบาลมีเวลาผ่านมาไม่รู้กี่เดือนแล้วครับแต่รัฐบาลไม่ถามกลับเอางบ68มาขอก่อนเหมือนเอาหน้ามาทำหลังเอาหลังไปทำหน้าเหมือนตั้งใจที่จะมาลักไก่กับสภาต่อหน้าประชาชนทั้งที่ธกส.ยังไม่ถามกฤษฎีกาและถ้าสภาอนุมัติไปวันนี้วันหลังไปถามกฤษฎีกากฤษฎีกาบอกใช้ไม่ได้เงินก้อนนี้แล้วเงินวันนี้ทำไงครับที่สภาจะอนุมัติก็เป็นหมันสุดท้ายก็กู้มาแจกไม่ได้นี่ก็คือสิ่งที่ผมขออนุญาตตำหนิรัฐบาลผมถึงบอกมาตลอดว่าสุดท้ายจนวันนี้ดิจิตอลวอลเล็ต
อนาคตยังเหมือนแขวนอยู่บนเส้นได้ที่รัฐบาลบอกแจกแน่1 ตุลา 67เป็นต้นไปที่พูดมาข้างต้นก็เพื่อที่จะกราบเรียนเป็นเหตุผลให้ท่านประธานได้เห็นครับว่างบ68มันเหมือนงบเป็ดขี้เหร่จนถึงวันนี้เป็นงบเป็ดขี้เหร่แล้วอนาคตตอนนี้ดิจิทัลวอลเล็ตยังแขวนอยู่บนเส้นได้ยังไม่ถามกฤษฎีกาสักทีทีนี้ความเห็นผมเพิ่มนะคือการที่ไม่ถามทั้งที่ถามวันนี้กับถามวันหน้าคำตอบมันเหมือนกันไงนึกออกไหมแต่มันจะได้รู้ก่อนไงรู้ก่อนแก้ปัญหาได้ก่อนอันนี้เหมือนรอเวลาทำไมไม่ถามเหมือนกลัวความจริงเหมือนกลัวคำตอบหรือเปล่าเพราะฉะนั้นรัฐบาลควรจะรีบถามครับถ้าได้คำตอบมาวันนี้ยังไงมันจะได้มีแผน2ว่าจะเอายังไงไอ้เงินที่กันเอาไว้ในงบปี57หรือในงบปี58เนี่ยนะจะได้เอาไปทำอย่างอื่นหรือจะได้ลดการขาดดุลลงแต่รัฐบาลยังเอาให้มันเป็นความหวังไปเรื่อยๆเหมือนกับแขวนปลาทูบนขื่อเอาไว้เรื่อยๆเอาไว้เรื่อยๆแต่ยังกินไม่ได้หรอกแขวนเอาไว้เรื่อยๆแขวนเอาไว้นะให้เป็นความหวังในทางการเมืองอันนี้ข้อสังเกตผมนะตอนท้ายคุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เนี่ยตั้งข้อสังเกตถึงวาทกรรมที่เคยบอกว่าประเทศเนี่ยนายกเศรษฐายังถูกตามหลอกหลอนนะด้วยเรื่องนายก2 คนนะจนถึงวันนี้แล้วกระทบไปถึงการเมืองระหว่างประเทศนะนี่คือสิ่งที่รัฐบาลต้องตระหนักแล้วบางช่วงบางตอนคุณจุลินทร์เปรียบเทียบฮะว่าตอนนี้มันเหมือนรถยนต์1 พวงมาลัยแต่2 คนขับฮะจนกระทั่งถึงวันนี้รัฐนาวาไทยวันนี้ถ้าเป็นรถยนต์มันก็เหมือนกับรถยนต์แบบ1 พวงมาลัย2 คนขับที่น่าหวาดเสียวที่สุดก็คือแม้จะนั่งเก้าอี้คนละตัวแต่ปรากฏว่าจับพวงมาลัยอันเดียวพร้อมกัน2 คนอันนี้เป็นอีก1 วาทะนะฮะแล้วก็สุดท้ายพูดถึงพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมมันต้องใช้งบประมาณแผ่นดินมันจะเป็นจุดเริ่มต้นนำประเทศไปสู่ความปรองดองหรือความแตกแยกเพราะฉะนั้นถามคณะรัฐมนตรีว่าในฐานะรัฐบาลคุมเสียงข้างมากในสภารัฐบาลมีนโยบายเสนอและสนับสนุนกฎหมายฉบับนี้หรือไม่แล้วจะสนับสนุนการนิรโทษกรรมรวมคดีทุจริต157นะแล้วก็รวมคดี112ด้วยหรือไม่เพราะรัฐบาลกุมเสียงข้างมากในสภาอยู่แล้วอันนี้คือคำถามจากฝ่ายค้านพรรคประชาธิปัตย์คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์แล้วพูดถึงพรรคประชาธิปัตย์อีกคนหนึ่งที่ออกมาให้ความเห็นเรื่องนี้คุณชัยชนะเดชเดโชนะคะในฐานะรองหัวหน้าพรรควันนี้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการอภิปรายงบประมาณปี68ค่ะคุณชัยชนะเนี่ยประเมินก่อนว่าการเมืองตอนนี้ปกติดีแล้วก็มองว่าการอภิปรายงบประมาณน่าจะผ่านได้นะคะคิดว่าน่าจะผ่านได้แต่ทีนี้คุณชัยชนะก็ตั้งข้อสังเกตว่าการที่รัฐบาลทำงบประมาณออกมาแบบนี้เนี่ยต้องไปดูสิคุณตั้งงบขาดดุลเกินควรหรือเปล่าการกู้โดยไม่นึกถึงอนาคตแล้วก็ตั้งฉายาให้กับรัฐบาลในการอภิปรายงบประมาณครั้งนี้ด้วยลองไปฟังค่ะฝากให้ติดตามการไปของมันนะครับผมให้การอภิปรายครั้งนี้ว่าเป็นนักวิ่งราวทรัพย์นะครับรัฐบาลนักวิ่งราวทรัพย์ครับวิ่งราวทรัพย์ก็คือหมายความว่ากู้เดินหน้าไม่กังวลถึงสถานะการเงินการคลังแล้วเงินที่กู้มาแจกประชาชนแล้วบอกว่าเป็นผลงานตัวเองนักวิ่งราวทรัพย์ครับผมรัฐบาลนักวิ่งราวทรัพย์นะคะที่มาเป็นอย่างนี้เองส่วนอีกคนหนึ่งค่ะคุณถากรตันทสิทธิ์นะคะอันนี้สสบัญชีรายชื่อไทยสร้างไทยค่ะเป็นคนหนึ่งที่ลุกขึ้นอภิปรายแล้วตั้งข้อสังเกตถึงความเสี่ยงที่กำลังเกิดขึ้นกับงบประมาณปี68มี3 ส่วนด้วยกันมองว่ามันคือการซิกแซกและรัฐบาลไต่เส้นลวดมากๆเลยนะคะเสี่ยงอยู่ค่ะงบประมาณปี2568ขออนุญาตตั้งฉายาเพิ่มเติมอีกครับว่าซิกแซกไต่เส้นลวดครับท่านประธานครับทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นว่างบประมาณปี2568เป็นงบประมาณที่ซิกแซกไต่เส้นลวดครับ3ความเสี่ยงที่กำลังเกิดขึ้นกับงบประมาณปี2568ความเสี่ยงแรกก็คือแนวโน้มการจัดเก็บรายได้ไม่เข้าตามเป้าหมายที่คาดการไว้ครับท่านประธานซิกแซกไต่เส้นลวดใช่ค่ะนึกภาพสิที่เดินไต่เส้นลวดไปนะแต่จริงๆเวลาเดินไต่เส้นลวดเขาต้องมีถือไม้อย่างนี้นะเพื่อส่งตัวนะไม้ส่งตัวข้างหนึ่งอาจจะเป็นคุณทักษิณหรือเปล่าไม้ส่งตัวข้างหนึ่ง
ใช่ไหมที่จะไต่เส้นลวดไปได้ ค่ะ แล้วอีกข้างหนึ่งเป็นอะไรที่ช่วยให้ไต่เส้นลวดอยู่ได้เนี่ยพรรคก้าวไกลหรือเปล่าที่เป็นฝ่ายค้านแบบเป็นฝ่ายคอยเหมือนอาจารย์แก้วสันบอกอะนะ พับเทียบค้านน่ะเหรอ ที่เขา ซิกแซกไต่เส้นลวด ค่ะ เมื่อสักครู่คุณธากรไม่ได้พูดนะอันนี้เราคิดตาม วิเคราะห์ให้เป็นอีกหนึ่งวัฒกรรม